รถจะเลี้ยวตรงไปเลี้ยวตัวนี้ไอ้เจ้าตัวเราอยู่ดีนะครับเลี้ยวตรงไปนะเสียกันไปจะเลี้ยวไปตรงไปบ้านมือเราเป็นมันช่วงเวลาเลยเริ่มสองสามยก